ามารถติดตามคลิปดีๆแคปชั่นโดนๆได้ก่อนใครหรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหนสามารถทักมาหาเราที่ไลน์แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะหรือจะสแกน QR Code ตามนี้เลยค่ะรับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน